Tyra Shacks. วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การมาเรียนที่ญี่ปุ่นกัน คือหอที่เราอยู่มันเป็นหอของมหาลัย หอที่นี่อ่ะมันจะแบ่งเป็นมีหอเดี่ยว หอรวมคำว่าหอรวมของเราก็คือหอแบบรวมหญิงรวมชาย ไม่มีแบบสองเพศอยู่ด้วยกัน หอที่เราเลือกอยู่คือหอเดี่ยว เนื่องจากว่าเราชอบอยู่คนเดียวแล้วเราว่ามันจะตัดปัญหาไปได้เยอะแบบ เรากลัวถ้าเกิดว่าเราได้คนอยู่ด้วยไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ get feel เราไหมหอที่เราอยู่มันไม่มีคนญี่ปุ่น เพราะว่าหอที่นี่อ่ะเขาเอาไว้ให้สำหรับเด็กต่างชาติ คือตอนแรกที่เรามาที่นี่อ่ะแล้วเราเข้ามาอยู่ในห้องเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแคบเนาะแต่อยู่ไปนานเราก็ว่ามันก็โอเคมันก็ไม่ได้แคบอย่างที่เราคิดอะทุกอย่างมันก็ลงตัวโต๊ะตู้เตียงมีครัวอยู่ข้างในมีห้องน้ำอยู่คนเดียวมันก็โอเคแล้วที่ซักผ้าอะไรงี้ก็เดินลงไปชั้น 1เราอยู่ชั้น 3แต่คือไอ้ที่ซักผ้ามันจะต้องใช้รวมกันใช่ไหมแล้วแบบว่ามันก็ไม่เคยสะอาดแนะนำนะให้ซื้อไอ้ถุงผ้าที่มันเอาไว้ให้ใส่สำหรับผ้าซักอะของไดโซะหรือเราว่าของยี่ห้อไหนก็น่าจะมีพวกร้าน100 เยนถ้าเกิดใครมาอยู่ที่นี่เราว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งในการแบบไม่ให้พวกขี้ฝุ่นเนาะอะไรไม่รู้อะขุยเสื้อมาติดเสื้อเราแต่ถึงเราจะใช้ถุงอันนั้นเสื้อเราก็เป็นขุยแล้วก็แบบมีเศษดำๆติดอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้ซื้อไอ้นี่มันคือไอ้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะโรlint remover กับไอ้นี่มันเป็นที่แบบอัดขุยเสื้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาอยู่ที่นี่อ่ะเราจะต้องแยกขยะซึ่งเป็นอะไรที่เราตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะเพราะว่ามาเที่ยวเราก็อยู่แต่โรงแรมใช่ไหมเราก็ทิ้งขยะแบบปกติแต่คือเมื่อเรามาอยู่หอแล้วเราก็ต้องแยกขยะเป็นคนดีของสังคมเขามีมาให้แหละว่ามันแยกยังไงอะเราว่าถ้าอยู่ทุกมหาลัยเขาน่าจะบอกแหละเนาะแต่มันก็แยกแบบอาหารพวกเศษอาหารอะไรนี้ก็แยกถุงหนึ่งแก้วขวดพลาสติกอะต้องแกะสลากหรือฉลากไม่รู้เหมือนกันแกะไอ้นั่นอะออกไอ้พลาสติกที่มันหุ้มอยู่อะแกะออกแล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกกล่องนมกระดาษเราก็ต้องเอากรรไกรตัดแล้วทำให้มันเป็นแบนๆแล้วถ้าเป็นแบนๆเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาเชือกถ้าเกิดแบบมีมากกว่า1 อันเราต้องเอาเชือกผูกแล้วว่ามันก็ทำให้การรีไซเคิลมันง่ายขึ้นช่วยโลกรักโลกตอนที่เราอยู่แรกๆเว้ยเราจะเล่าให้ฟังคือ เราก็อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรใช่ป่ะเราอยู่ชั้น 3เสร็จแล้วทีนี้ห้องด้านนี้เราอะด้านซ้ายอะมีคนอยู่แต่ห้องด้านขวาเราไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าแต่ว่ามันชอบมีเสียงแบบปึ้งเสียงเหมือนคนเอามือมาทุบอะไรเงี้ยก็งงใช่ไหมแล้วคือมันชอบเป็นตอนที่เรานอนแล้วเราก็รู้สึกรำคาญมากเลยแบบเสียงตึ้งอะไรเนี่ยคุณจัดปาร์ตี้ตอนเที่ยงคืนเหรอเราก็เลยเดินไปดูที่ห้องนั้นแล้วคือที่นี่อ่ะตรงประตูอ่ะมันจะมีติดแบบชื่อคนอยู่ใช่ไหมพร้อมกับธงชาติประจำชาติของคนนั้นแล้วคือห้องข้างๆเรามันก็ไม่มีเราก็คิดว่าแบบโอเคเขาอาจจะไม่ได้ติดให้คนนี้หรืออะไรเราก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรแต่ทีนี้เราเริ่มแบบตังหงิดเราก็เลยดูที่มิเตอร์ไฟมันอะแล้วมิเตอร์ไฟเขาไม่เคยขึ้นเลยสรุปคือมันไม่มีคนอยู่แล้วเราก็แบบโอเคแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่เสียงเฉยไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่ว่าตอนนี้อ่ะมีคนย้ายเข้ามาอยู่แล้วและเสียงดังกว่าตอนที่ไม่มีคนอยู่ต้องแบบ have some respect for your neighbors man there's people living here เราว่าคร่าวๆเกี่ยวกับหอก็ประมาณนี้แหละโดยส่วนตัวเราคิดว่าหอนี้ก็โอเคมีระเบียงด้วย